นุ่มบ้านลานสวน EP นี้ก็นำเสนอสาระน่ารู้และข้อพึงระวังเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยคอกอย่างผิดวิธีที่หลายๆท่านมองข้ามและปฏิบัติกันจนเคยชินโดยไม่รู้เลยว่านั่นเป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงและอาจก่อให้เกิดโรคร้ายแรงตามมาได้วันที่ 2 กรกฎาคม 2567 นายแพทย์มนูลีชเวงวงศ์แพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธได้โพสต์ลงโซเชียลมีเดียว่ามีหญิงวัย 64 ปีได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธด้วยอาการไข้ไอเสมหะข้นเหนียวอ่อนเพลียไม่มีน้ำมูกไม่เจ็บคอน้ำหนักลดเบื้องต้นตรวจไม่พบเชื้อโควิดต่อมาได้ทำการซักประวัติและพบว่าผู้ป่วยชอบปลูกต้นไม้และดูแลสวนเป็นกิจวัตรโดยพบมีพฤติกรรมเสี่ยงเนื่องจากผู้ป่วยมักจะโรยปุ๋ยคอกมูลวัวรอบๆโคนต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้บนพื้นที่1 ไร่ทุกๆ2 เดือนโดยทำเช่นนี้ติดต่อกันมาเป็นเวลานานนับปีเมื่อทีมแพทย์ทำการตรวจร่างกายเบื้องต้นก็พบว่ามีเสียงผิดปกติที่ปอดเมื่อเอ็กซเรย์ดูพบความผิดปกติที่ชัดเจนที่ปอดทั้งสองข้างจึงทำการส่งเสมหะตรวจย้อมเชื้อและพบว่าติดเชื้อวัณโรคแพทย์สันนิษฐานเบื้องต้นว่าผู้ป่วยได้รับเชื้อวัณโรคเทียมจากปุ๋ยคอกที่เทรอบโคนต้นไม้ผ่านการหายใจเนื่องจากไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยป้องกันนั่นเองจากการศึกษาในประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าเชื้อวัณโรคเทียมเป็นเชื้อโรคที่พบได้ทั่วไปในธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นดินหรือน้ำรวมถึงในปุ๋ยคอกทั้งยังพบว่าหลายชนิดยังสามารถพุ่งกระจายตัวในอากาศเหมือนฝุ่นละอองขนาดเล็กและเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ผ่านการสูดดมหรือหายใจได้สำหรับผู้ที่ร่างกายแข็งแรงก็มักจะไม่ได้รับผลกระทบหรือได้รับผลกระทบที่น้อยมากตรงกันข้ามกับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นโรคปอดถุงลมโป่งพองวัณโรครวมถึงผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันต่ำที่อาจจะกระตุ้นให้โรคกำเริบหรือมีอาการรุนแรงมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้คณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ในสหรัฐอเมริกายังเคยแจ้งเตือนให้เกษตรกรระมัดระวังในการจัดเก็บและใช้ปุ๋ยคอกอย่างถูกวิธีเพื่อป้องกันก๊าซมีเทนและก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือก๊าซไข่เน่าที่เกิดจากกระบวนการย่อยสลายของปุ๋ยคอกนั่นเองทั้งนี้พบว่าก๊าซไข่เน่าที่มีความเข้มข้น10 ppm สามารถทำอันตรายต่อเยื่อบุตาและระบบทางเดินหายใจได้และจะเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตหากมีความเข้มข้นเกินกว่า50 ppm เช่นเดียวกับเหรียญที่มี2 หน้าการเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยคอกแทนปุ๋ยเคมีเพื่อเลี่ยงสารเคมีตกค้างในพืชนั้นย่อมส่งผลดีต่อสภาพแวดล้อมและผู้บริโภคแต่หากเราขาดความรู้และความเข้าใจในการนำมาใช้ก็อาจจะส่งผลเสียย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองได้ด้วยเช่นกันดังนั้นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบบทางเดินหายใจจึงแนะนำให้ใส่หน้ากาก N95 เพื่อป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กเมื่อต้องเตรียมดินปลูกหรือโรยปุ๋ยคอกแก่พืชทุกครั้งแม้ว่าเราจะไม่เคยมีประวัติป่วยเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจมาก่อนก็ตามขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ